สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของพระธรรมวิสุทธิมงคลหรือหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องสมาธิปัญญาภาคปฏิบัติภาวนาเรามาฟังหลวงตามหาบัวท่านเทศสอนด้วยกันครับเริ่มปฏิบัติจิตตภาวนาในขณะฟังเทศน์ไม่จำเป็นต้องส่งจิตออกมาสู่ภายนอกเช่นออกมาหาผู้เทศน์มาฟังเสียงอยู่ข้างนอกคือจากปากผู้เทศน์ไม่ได้ถนัดเหมือนกับทำความรู้สึกไว้กับตัวคือทำสติให้รู้อยู่กับใจโดยเฉพาะเท่านั้นใจเมื่อตั้งตัวอยู่ด้วยสติก็เหมือนคนอยู่ในบ้านไม่หลับไม่นอนแขกคนเข้ามาจะทราบทันทีนี่ความกระแสเสียงของอัดของธรรมที่ท่านแสดงไปก็เกี่ยวกันกับแขกจะเข้าไปสัมผัสจิตที่เรามีสติควบคุมอยู่นั่นทันทีและสืบเนื่องกันไปโดยลำดับความรู้ที่สัมพันธ์กันกับกระแสของธรรมไม่ขาดว่าขาดตอนสามารถที่จะทำจิตให้สงบเย็นลงได้ในขณะที่ฟังและเป็นสมาธิได้ในขณะนั้น เพราะภาคปฏิบัติจิตตภาวนาเกี่ยวกับการฟังเทศน์นี้เป็นภาคปฏิบัติอันดับหนึ่งในวงปฏิบัติทั่วไปไม่ว่าจะอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนภาวนาการฟังเทศน์ด้วยการภาวนาเป็นอันดับหนึ่งมีหมายถึงภาคปฏิบัติผู้เทศทางภาคปฏิบัติไม่ใช่เทศปริยัติที่เล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปอะไรๆอันนั้นถ้าจิตผู้มีความสงบหรือมีพื้นฐานของสมาธิอยู่แล้วจะเทศเรื่องอะไรจิตท่านก็ไม่ส่งไปด้วยจะอยู่โดยลำพังและรู้อยู่กับตัวนั้นก็สงบได้โดยไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องเทศนั้นเลยแต่ส่วนมากทางด้านปฏิบัติย่อมจะเทศทางภาคปฏิบัติคือจิตตภาวนาดังที่เราได้ยินได้ฟังเรื่อยมาอย่างนี้ในครั้งพุทธกาลท่านเทศอย่างนั้น เพราะเป็นภาคปฏิบัติล้วนๆมากกว่าทางด้านปริยัติในครั้งพุทธกาลการปฏิบัติทางด้านจิตตภาวนาเป็นพื้นฐานแห่งการปฏิบัติศาสนาของพระในครั้งพุทธกาลปริยัตินั้นมีเพียงเล็กน้อยไม่ได้เป็นเนื้อเป็นหนังจริงๆเหมือนภาคปฏิบัติ เพราะฉะนั้นการเทศท่านจึงมักจะเทศทางภาคปฏิบัติจิตตภาวนาเริ่มจากสมาธิไปสมาธิขั้นใดขั้นพื้นเป็นคณิกะสมาธิสงบได้ชั่วขณะอุปจารสมาธิสงบแล้วออกรู้สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องนิมิตที่ท่านว่าอุปจารสมาธินั้นรวม7เฉียดนั่นแหละผู้ที่จะ เข้าใจเรื่องอุปจารสมาธินี้ต้องเป็นผู้ปฏิบัติต้องเป็นผู้มีจิตเป็นสมาธิและเข้าใจในอุปจาระด้วยภาคปฏิบัติของตัวเองคือในขณะที่จิตสงบลงไปแล้วแทนที่จะเข้าอยู่เป็นความสงบแนบแน่นกลับไม่เข้าไปนิดเดียวแล้วก็ออกรู้เหตุการณ์ต่างๆตามจริตนิสัยของผู้เช่นนั้นมีท่านเรียกว่าอุปจารสมาธิสมาธิประเภทนี้ไม่ได้เป็นทุกรายไปเป็นเฉพาะผู้มีนิสัยที่เกี่ยวข้องกับ
รู้สิ่งภายนอกดังที่ท่านปรากฏในนิมิตเห็นอันนั้นเห็นอันนี้รู้นั้นรู้นี้ต่างๆดังที่ว่าเป็นเปรตเป็นผีเทบุตรเทวดาเข้ามาเกี่ยวข้องกันนี่แหละเกี่ยวกับอุปจาระนี่เองจึงมีจะได้สำหรับท่านผู้มีนิสัยอย่างนี้ ส่วนมากมักจะเป็นคณิกะอยู่เสมอในภาคปฏิบัติเราคือสงบลงไปแล้วก็มียิบยับความปรุงความแต่งของจิตเล็กๆน้อยๆอยู่ในนั้นแหละทั้งที่พื้นฐานของจิตนั้นมีความแน่วแน่มีความละเอียดมีความมั่นคงเป็นฐานสมาธิจริงๆแต่อาการของจิตนั้นมักจะเป็นคณิกะอยู่เสมอมีหมายความว่าจิตมีคิดมีปรุงอย่างละเอียดอย่างแผ่เบาที่สุดในวงสมาธิของผู้ที่มีจิตเป็นสมาธิแล้วมักจะเป็นเช่นนั้นเป็นส่วนมากแต่ยังไงก็ตามผู้ปฏิบัติทั้งหลายไม่พึงจะมายึดเอาคำอธิบายนี้ไปเป็นเหตุเป็นผลหรือเป็นอารมณ์แก่จิตใจของตนมากยิ่งกว่าการปฏิบัติตนเพื่อความสงบเย็นใจแล้วปรากฏผลขึ้นมากับตัวเองนั่นแหละเป็นสิ่งที่แน่นอนมากกว่าการได้ยินได้ฟังจากท่านสอนหรือจากท่านอธิบายให้ฟังนั่นเป็นความแน่นอน แล้วประการหนึ่งจิตที่สงบเหมือนตกเหวตกบ่อก็มีอันนี้ก็เกี่ยวกับเกี่ยวกับอุปจาระพอลงเต็มที่แล้วถอยออกมารู้อย่างนึงมันเป็นอุปจาระคืออุปะแปลว่าเข้าไปถ้าจะแปลตามศัพท์จระแปลว่าเที่ยวเข้าไปแล้วไม่เข้าไปในองค์สมาธิจริงๆถอยออกมารู้นั้นรู้นี้เนี่ยเรียกว่าเที่ยวจระคือเที่ยวกระแสของจิตเที่ยวออกไปนี่เรียกอุปจาระสมาธิอัปปนาหมายถึงความแนบแน่น ขณะฟังขอได้ตั้งความรู้สึกด้วยความมีสติอยู่กับใจตัวเองไม่จำเป็นต้องมาจดจ่อกับผู้เทศภายนอกนี้เมื่อจิตมีสติอยู่กับตัวแล้วก็จะทราบอยู่ที่นั่นความสัมผัสธรรมจากกระแสเสียงทั้งท่านกับความรู้สึกของเราที่เกี่ยวเนื่องกันอยู่โดยลำดับลำดาจะทำให้จิตเพลินตัวไปกับกระแสเสียงนั้นแล้วสงบละเอียดลงไปโดยลำดับภายในจิตจนกลายเป็นจิตสงบได้เห็นอย่างชัดเจนมีวิธีการภาวนาการฝึกจิตภาคปฏิบัติ เป็นภาคที่จะทำให้ผู้ปฏิบัติหายสงสัยในธรรมทั้งหลายไม่ว่าส่วนภายในภายนอกหยาบละเอียดเป็นสิ่งที่จะให้ผู้ปฏิบัตินั้นหายสงสัยได้โดยลำดับลำดาผิดกันกับภาคปริยัติที่เราศึกษาเราเรียนอยู่มากทีเดียวคือภาคปริยัติมีแต่การจดจำล้วนๆและจดจำได้มากน้อยเพียงไรก็เท่ากับสร้างความสงสัยสนเท่ไม่แน่นอนใจไปตลอดอยู่นั่นเองคือไม่เป็นที่แน่ใจจากความเรียนความจำได้นั้นแต่ภาคปฏิบัติไม่เป็นเช่นนั้นเช่นสมาธิจิตสงบขนาดใดก็เข้าใจตัวเองว่าท่านว่าสมาธิเป็นอย่างนี้เองนะรู้แล้วเข้าใจไปโดยลำดับไม่ว่าจะเป็นสมาธิขั้นหยาบขั้นกลางขั้นละเอียดแน่นขนาดไหนเป็นสิ่งที่ประจักษ์กับใจหายสงสัยนี่แหละท่านเรียกว่าความจริงคือเราไปเจอเอาจริงๆที่แรกเราก็เจอในปริยัติอ่านตามตำรับตำราได้แต่ชื่อได้แต่ความคาดเอาไว้เป็นเหมือนกับว่าเป็นจุดหมายป้ายทางอะไรทำนองนั้นแต่ขั้นแล้วก็เป็นความสงสัยสนเท่เคลือบแคลงอยู่นั้นแหละไม่หายเรียนไปมากไปน้อยเพียงไรก็ตามจนกระทั่งถึงนิพพาน
ก็ยิ่งจะสร้างภาพเรื่องนิพพานขึ้นอีกทั้งที่นิพพานไม่มีภาพอย่างที่เทียบที่ภาพที่วาดไว้นั้นสวรรค์ไม่มีภาพนรกไม่มีภาพอย่างที่เราวาดขึ้นนั้นมันก็วาดขึ้นได้อย่างสบายเพราะความเคยชินของจิตเป็นเช่นนั้นด้วยเหตุนี้เองการเรียนมากน้อยยังไม่พ้นที่จะวาดภาพหลอกตัวเองเมื่อเป็นเช่นนั้นก็ต้องสงสัยอยู่นั่นแหละแต่การกล่าวทั้งนี้เราไม่ได้ประมาททางด้านปริยัติเราให้มีพูดถึงเรื่องปริยัติว่าให้ทราบเรื่องปริยัติเป็นไปในทางแถวนั้นแต่ทางภาคปฏิบัติเป็นในทางแถวนี้แยกทางกันอย่างนี้ต่างหากในภาคปฏิบัติพอได้ปรากฏขึ้น เพียงจิตสงบเท่านั้นก็มีความตื่นเต้นมีความดีอกดีใจอะไรพูดไม่ถูกหากทราบชัดๆว่าจิตสงบเป็นเช่นนี้หรือจิตเป็นสมาธิเป็นเช่นนี้นั่นหมายถึงความจริงที่ปรากฏกับตัวเองจากภาคปฏิบัติดังนั้นก็เป็นเรื่องของปัญญาปัญญาไม่ใช่จะเกิดเอาเฉยๆตามธรรมดานิสัยของเราท่านเว้นนิสัยของท่านผู้เป็นอุคติตัญญูวิปจิตัญญูคือผู้ที่จะรู้ได้อย่างรวดเร็วอันนั้นเราจะเอามาเทียบหรือมาเป็นแบบเดียวกันกับเราไม่ได้ผิดกันอยู่มากส่วนมากที่ท่านพูดถึงว่าปัญญานี่ต้องอาศัยการพินิจพิจารณาพาเดินพาคิดพาอ่านไตรตรองเหตุผลกลไกต่างๆเกี่ยวกับเรื่องอัดเรื่องทำมีอนิจจังทุกขังอนัตตาอสุภะอสุภังเป็นพื้นฐานของการดำเนินทางด้านปัญญาไม่ใช่จิตเป็นสมาธิแล้วจะเป็นปัญญาเองผู้เช่นนั้นคือจิตไม่เป็นสมาธิไม่เคยมีสมาธินั่นเองพูดแบบเดาๆจะเกิดได้เองเฉพาะท่านผู้ที่เป็นอุคติตัญญูวิปจิตัญญูเป็นสมาธิเป็นปัญญาไปเดินดับในขณะนั้นจนกระทั่งถึงบรรลุธรรมต่อพระภาคของพระพุทธเจ้ามีจำนวนมากมายนี่เป็นจริงปัญญาเกิดขึ้นพร้อมๆกันกับสมาธิคือสมาธิได้เกิดความสงบไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายกับเรื่องโลกเรื่องสงสารมีความสงบเย็นอยู่ภายในตัวของภายในจิตของตัวเองแล้วก็ไตรตรองตามกระแสธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไปนั่นแหละเหมือนกับปัญญาก้าวเดินไปตามเรียกว่าตามเสด็จก้าวไปเรื่อยจิตสงบแน่วไปกับนั่นแหละไปกับสายอัดสายธรรมคล้องอัดคล้องธรรมไม่ออกไปทางโลกทางสงสารมีความสงบตัวละเอียดละอออยู่ในนั้นปัญญาก็ก้าวเดินไปตามที่ท่านแสดงนั่นเป็นปัญญาของท่านที่มีความเป็นนิสัยที่จะรู้อย่างรวดเร็วเช่นอุคติตัญญูบุคคลวิปจิตัญญูบุคคลสำหรับพวกเรานี้จะต้องได้อาศัยการพาดำเนินพาค้นคว้าพาพินิจพิจารณาซะก่อนเช่นเดียวกับเราฝึกหัดเด็กให้ทำงานและควบคุมงานกับเด็กไม่ให้เด็กทะเลถลายเพราะเด็กยังไม่ทราบผลของงานเองไม่มีแต่ใจที่จะทำงานทั้งหลายให้ได้ผลขึ้นมาต้องอาศัยการควบคุมจากผู้ใหญ่ก่อนไม่งั้นเด็กก็ทะเลถลายนี่ก็เหมือนกันปัญญาขั้นเริ่มแรกยังไม่เห็นคุณค่าของตัวเองผู้เป็นสมาธิแล้วจึงมักติดสมาธิคือความสงบใจเพราะจิตสงบนี้ไม่มีอะไรเข้าไปกระทบกระเทือนอยู่สบายเลยกลายเป็นจิตขี้เกียจไปเสียได้ถ้าเราพูดถึงธรรมะขั้นสูงเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องธรรมะขั้นสูงที่มีความละเอียดหรือคุณภาพสูงยิ่งกว่านี้แล้วสมาธิเป็นที่กล่อมใจได้ดีมากบรรเทาลุกความทุกข์ทั้งหลายได้เป็นอย่างดีเพราะคิดภายนอกตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งใดๆย่อมกระเทือนถึงใจเสมอนี่ก็เป็นความวุ่นวายอันหนึ่งเป็นความกระเพื่อมหรือเป็นความการรบกวนจิตอย่างหนึ่งเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องอารมณ์ที่เป็นขึ้นเพราะอำนาจแห่งสมุทัยมันมาพาคิดพายุ่งเหยิงวุ่นวายกับรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสให้เกิดความทะเลทลายให้เกิดความรักความชอบใจความกำหนัดยินดีนั่นเลยเราพูดแต่เพียงความสัมพันธ์ธรรมดานี้มันก็กระทบกระเทือนจิตเมื่อจิตได้เป็นสมาธิแล้วนะ
ถ้าจิตไม่เป็นสมาธิแม้จะดิ้นตายไปก็ตามดิ้นไปเหมือนฟุตบอลก็ตามจะไม่ทราบเหตุผลกลไกของตัวเองว่าเป็นอย่างไรเหมือนอย่างไม่ว่าใครละรู้ใจเราก็รู้เองว่าจิตไม่เป็นสมาธิเป็นยังไงมันอยู่เฉยๆได้เมื่อไหร่มันหมุนตัวของมันอยู่ด้วยอำนาจของสมุทัยผลักดันไปตลอดเวลาแต่ทางรูปทางเสียงทางกลิ่นทางรสอารมณ์อดีตนี่เป็นของสำคัญเอามายุ่งเหยิงวุ่นวายเฉพาะอย่างยิ่งกามราคะเป็นสำคัญมากทีเดียวกวนมากที่สุดต่อจิตที่ไม่มีสมาธิเมื่อจิตมีสมาธิแล้วย่อมสงบสิ่งเหล่านี้สงบไปหมดประหนึ่งว่าไม่มีเพราะมีอาหารคือความเย็นสงบเย็นใจเป็นเครื่องดื่มแทนสิ่งเหล่านั้นเองไม่ไปยุ่งกับสิ่งนั้นทีนี้เมื่ออาศัยความสงบไปนานไปกระทบเรื่องอะไรก็คิดเรื่องสติปัญญาออกเช่นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เป็นเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจกับเรื่องจิตใจเหมือนกับเป็นการรบกวนความสงบของตัวเองที่อยู่ในสมาธินั้นเสียไม่อยากคิดแล้วเข้ามาสู่สมาธิทำแต่สมาธิมีแต่ความสงบแน่วอยู่อย่างนั้นนี่ติดได้อย่างนี้ผู้ที่ติดสมาธิจนกระทั่งบรรตายก็ไม่มีปัญญาถ้าไม่ก้าวทางด้านปัญญาให้สมาธิเป็นปัญญาขึ้นมาเองนั้นเป็นไปไม่ได้ว่างั้นเลยนักปฏิบัติในวงปฏิบัติจะต้องยันกันตรงนี้อย่างชัดเจนในจิตใจของเนยบุคคลอย่างพวกเราท่านเว้นท่านผู้ที่เป็นทิปปัญญาเสียคือท่านผู้ที่รู้เร็วนั้นเป็นไปด้วยกันถ้าธรรมดาแล้วต้องในภาคพิจารณาจนกระทั่งปัญญาได้ปรากฏตัวขึ้นมามีผลจากการพิจารณาทางด้านปัญญาขึ้นมาเป็นลำดับนั่นแสดงมาเห็นผลเริ่มเห็นผลแล้วเรียกว่าเริ่มเห็นผลของงานแล้วนั่นแหละจากท่านไปปัญญาก็จะค่อยไหวตัวเริ่มรู้จักหน้าที่การงานของตัวเองเช่นเดียวกับผู้ใหญ่เรานี่ทำการทำงานไม่ต้องมีใครมาบังคับบัญชาเพราะทราบผลของงานแล้วย่อมจะทำไปโดยลำพังนี่ก็เหมือนกันพอปัญญาได้เห็นผลของงานตัวเองแล้วก็ย่อมจะกล้าไปโดยลำดับนี่ท่านว่าปัญญาเริ่มเกิด นี่ย่อมเห็นชัดพอปัญญาเริ่มเกิดแล้วที่ในความที่เคยติดในสมาธิไม่อยากยุ่งเหยิงวุ่นวายกับสิ่งใดๆแม้ทางด้านปัญญาจะเป็นอันเป็นทางถอดถอนก็ตามจิตก็เห็นว่าเป็นเครื่องเป็นเรื่องยุ่งเหยิงวุ่นวายไปเสียนั้นถอนตัวออกมาจนกระทั่งปัญญาได้ก้าวตัวออกไปจริงๆเนี่ยนี่หนำซ้ำกลับมาโทษสมาธิว่านอนตายเฉยๆนั่นเพราะคุณค่าทางผลของคุณค่าแห่งผลที่เกิดขึ้นจากด้านปัญญานั้นมีคุณค่ามากกว่าสมาธิขึ้นเป็นลำดับจึงสามารถที่จะมาตำหนิสมาธิแม้ว่าเคยมีความสุขความสงบเย็นใจมาแต่ก่อนก็ตามได้อย่างชัดภายในจิตใจของตัวเองถึงกับว่ามัวแต่สมาธินอนตายเฉยๆทีนี้ไปมาเห็นโทษของการติดในสมาธิแล้วว่ามานอนตายเฉยๆพูดถึงขนาดนั้นหรือว่าคิดถึงขนาดนั้นกับตัวเองตำหนิตัวเองคือตำหนิสมาธิของตัวเองที่เคยเป็นมาแต่ก่อนเมื่อได้เห็นเหตุเห็นผลเห็นคุณค่าของทางด้านปัญญาแล้วเป็นอย่างนั้นและต่อจากนั้นไปก็ก้าวละนั่นท่านว่าปัญญาเกิดหลักการปฏิบัติทราบได้อย่างนี้เป็นอย่างนี้และปัญญาประเภทนี้ไม่ขึ้นอยู่กับอะไรใครจะมาสอนก็ตามไม่สอนก็ตามต้องเป็นเรื่องของตัวเองผิดขึ้นมาเองเกิดขึ้นเองพิจารณาไปเองแก้ไขถอดถอนกิเลสไปเองโดยลำดับลำดาเป็นอัตโนมัติของตัวเองนี่เป็นปัญญาที่หาที่ไหนไม่ได้เรียนที่ไหนไม่ได้เลยแม้แต่พระพุทธเจ้าท่านประทานอุบายให้แล้วฉะนั้นก็ยังได้อุบายจากพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าสาวกแปลว่าผู้สดับผู้ฟังก็ตามนะพอถึงปัญญาขั้นนี้แล้วจะไม่ไปสนใจกับใครอะไรนะเลยจะหมุนตัวเป็นลำดับลำดาไปนอกจากถึงขั้นลึกถึงระยะที่มันติดเกิดความสงวนสนเท่สงสัยไม่แน่ใจนั่นแหละเหมือนกับว่าเจอกองทัพสมุทัยเจอกองทัพของข้าศึกซึ่งเราไม่เคยเห็นไม่เคยพบว่ากองทัพจะมีกำลังขนาดนี้นั่นถ้าเราเทียบแล้วเกิดหาอุบายวิธีการที่จะแก้ไขถอดถอนหรือปราบปรามสิ่งนั้นไม่ได้
นั่นแหละถึงจะประวัติแล้ววิ่งเข้าหาครูหาอาจารย์ทีหนึ่งเช่นอย่างพระสาวกที่ได้สดับตาฟังประพฤติปฏิบัติอยู่ในป่าในเขาแล้วมาเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อทำทั้งหลายและเพื่อทูลถามปัญหาก็อย่างนี้เองนั่นออกจากนั้นแล้วจะไม่ยุ่งอีกเหมือนกันมันมีแต่ความหมุนตัวเป็นตัวไปอยู่ภายในใจนี้แหละเรียกว่าปัญญาสนุมัติหรือจะเรียกว่าภาวนามยปัญญาไม่ผิดปัญญานี้พิจารณาเองเกิดขึ้นเองพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ในนั้นไม่มีอะไรเหมือนปัญญาประเภทนี้แล้วการแก้การถอดถอนกิเลสก็ถอดถอนไปในตัวของปัญญาขั้นนี้เกิดขึ้นนั่นแหละเพราะฉะนั้นจึงแน่ในเรื่องการแก้ไขถอดถอนกิเลสยึดปราบกิเลสให้สิ้นซากลงไปจึงแน่เป็นลำดับตำนาไปไม่สงสัยมีแต่กำลังใจที่จะพุ่งต่อความพ้นทุกข์เท่านั้นนี่พระพุทธเจ้าก็พระสาวกทั้งหลายท่านเป็นอย่างนี้เมื่อได้ยินได้ฟังจากพระเจ้าแล้วมาบำเพ็ญโดยลำพังตนเองเป็นผลขึ้นมาตามลำดับลำดานับแต่สมาธิขึ้นมาถึงขั้นปัญญาและถึงขั้นปัญญาที่กล่าวนี้อยู่ที่ไหนท่านก็เพลินวันคืนยืนเดินนั่งนอนท่านจะมีแต่งานลบงานฆ่ากิเลสทั้งมวลเว้นแต่หลับเท่านั้นและเรื่องของกิเลสที่จะผิดตัวขึ้นมาเป็นเครื่องสังหารธรรมทั้งหลายเหมือนอย่างแต่ก่อนหรืออำนาจของสมุทัยหมุนจิตให้เป็นวัฏจิตเหมือนอย่างแต่ก่อนนั้นนับวันด้อยเลยแบบลำดาหาทางที่จะหมุนตัวขึ้นมาผิดตัวขึ้นมาเป็นกิเลสตัณหาสละเหมือนอย่างแต่ก่อนไม่ได้เพราะอำนาจของปัญญานี้มันเป็นเหมือนน้ำไหลไฟสว่างจ้าเข้ามากองทัพธรรมนี้เรียกว่าเผาไหม้เข้าไปโดยลำดับลำดาเกินกว่าที่กิเลสทั้งหลายจะมาตั้งบ้านตั้งเรือนสร้างวัฏจากวัฏจิตขึ้นภายในจิตใจนั้นได้นี่ท่านจึงแน่ในความพ้นทุกข์ของท่านนี่ความเพียรเมื่อเป็นไปถึงขนาดนั้นแล้วอิริยาบถทั้งสี่ไม่มีคำว่าเว้นความเพียรเว้นแต่หลับเท่านั้นพอตื่นขึ้นมาความเพียรก็เป็นไปเองระหว่างทำกับกิเลสนั่นเองนะพูดง่ายๆฟัดฟันกันไปเรื่อยไปโดยลำดับประเภทไหนที่ขาดไปแล้วสิ้นไปแล้วรู้เป็นลำดับต่างๆแล้วส่วนที่เบาบางไปก็รู้และเห็นชัดภายในจิตใจนั้นแน่ชัดในความจะหลุดพ้นของตนว่าแน่นอนนั่นนี่แหละปัญญาขั้นสังหารกิเลสเป็นปัญญาที่เกิดขึ้นจากภาวนามยปัญญาจากนั้นไปก็ก้าวเข้าสู่มหาสติมหาปัญญานี่หมายถึงปัญญาอันแก่กล้าสติปัญญาอันแก่กล้าซึ่งเกิดมาจากภาวนามยปัญญานั่นแหละจนกระทั่งสังหารกิเลสที่มีอยู่ภายในจิตใจอันเป็นส่วนละเอียดหมดโดยสิ้นเชิงไม่มีอะไรเหลือ นั่นแหละปัญญาสติปัญญาขั้นนี้ถึงจะปล่อยตัวเป็นไปโดยหลักธรรมชาติเองไม่ต้องมีใครบังคับต่างอันต่างเพราะทุกข์ก็ดีสมุทัยก็ดีนิโรธก็ดีมรรคก็ดีต่างอันเป็นสัจธรรมต่างอันเป็นสมมุติด้วยกันแต่เป็นเครื่องแก้กันมรรคเป็นเครื่องแก้สมุทัยนิโรธดับก็คือดับทุกข์อันเป็นผลเกิดขึ้นจากสมุทัยนั่นแหละเมื่อทั้งสี่อย่างนี้ได้ทำหน้าที่ตนโดยสมบูรณ์แล้วก็ผ่านไปเพราะฉะนั้นสติปัญญาอันอยู่ในองค์มรรคหรืออยู่ในองค์อริยสัจเช่นเดียวกันจึงต้องผ่านไปเช่นเดียวกันกับทุกข์กับสมุทัยที่ผ่านหรือสลายตัวไปเช่นนั้นนะสติปัญญาที่นำมาใช้อยู่ธรรมดานี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นธรรมดา อาศัยเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ไม่ใช่สติปัญญาประเภทที่ฆ่ากิเลสประเภทที่ฆ่ากิเลสก็ดังที่กล่าวมาแล้วนั้นก็สุดสูงสุดของสติปัญญาที่ฆ่ากิเลสก็คือมหาสติมหาปัญญาเหมาะสมกับกิเลสประเภทที่ว่าละเอียดสุดก็ได้แก่อวิชชาปัญญาตั้งข้างหลังเท่านั้น
เมื่อธรรมชาตินี้ที่ละเอียดสุดในฝ่ายสมุทัยนี้ได้สลายตัวลงไปเพราะอำนาจแห่งมรรคมีสติปัญญาเป็นสำคัญแล้วก็หมดปัญหาไปด้วยกันผู้ที่อันหนึ่งที่นอกเหนือไปจากอริยสัจสี่ได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี้คืออะไรนั่นคือธรรมชาติที่บริสุทธิ์จิตที่บริสุทธิ์อันนั้นไม่ได้สลายไปตามทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเพราะทั้งสี่นี้เป็นสมมุติแต่ธรรมชาติที่บริสุทธิ์นั้นเป็นวิมุตติจึงไม่เกี่ยวข้องกันนี่ภาคปฏิบัตินี่แหละธรรมของพระพุทธเจ้าท่านสอนให้ถึงขีดสุดของวัฏจิตวัฏจักรจนวัฏจิตนี้กลายเป็นธรรมจักรคลี่คลายตัวของตัวออกตั้งแต่ก่อนมัดตัวเองเข้าไปเรียกวัฏจิตสมุทัยเป็นเครื่องผูกมัดมัดคือคลี่คลายออกโดยลำดับลำดาจนกระทั่งหมดโดยสิ้นเชิงไม่มีอะไรเหลือแต่ความบริสุทธิ์ล้วนๆแล้วก็สิ้นปัญหาโดยประการทั้งปวงขึ้นที่ว่าสมมุติใดๆเข้าไปเกี่ยวข้องในจิตที่บริสุทธิ์นั้นไม่ได้อีกแล้วนะแม้ท่านมีชีวิตอยู่ก็เพียงทรงธาตุทรงขันธ์รับผิดชอบกันไปเพียงเท่านั้นไม่ได้รับผิดชอบด้วยอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นเหมือนอย่างแต่ก่อนมาเลยดังที่ท่านกล่าวไว้ว่าพาราฮาเวปัญจขันธาพาราฮาโลจะปุคโรเป็นต้นนะขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระอันหนักนี่เป็นหนักได้ทั้งปุถุชนเป็นภาระรับผิดชอบได้ทั้งพระอริยบุคคลขั้นพระอรหันต์แต่รับผิดชอบเฉยๆท่านไม่ได้อุปทานแต่สามัญชนธรรมดาเราทั้งหนักด้วยทั้งอุปทานความยึดมั่นถือมั่นก็เป็นภาระอันหนักที่ต้องแบกด้วยกันด้วยนะแต่ท่านผู้สิ้นไปแล้วท่านมีแต่ความรับผิดชอบในขันธ์เท่านั้นเองสัญชาตญาณนี้หากมีต่อกันอยู่เช่นนั้นทั้งที่ไม่ยึดไม่ถือก็มีต่อกันยกตัวอย่างเช่นเราเดินไปตามถนนทางเนี่ยเราลื่นมันจะหกล้มลองดูดิจะพยายามช่วยตัวเองจนสุดความสามารถนั่นแหละหากว่าล้มก็สุดวิสัยแล้วถึงจะยอมล้มถ้าไม่สุดวิสัยแล้วจะช่วยตัวเองตลอดนี่อาการเช่นนี้หรือเดินไปตามทางเนี่ยมองลงไปเห็นรากไม้แต่เข้าใจว่าเป็นงูและจะโดดผึ่งในทันทีทั้งที่กำลังจะก้าวเหยียบลงอยู่นั่นน่ะแต่ไม่ก้าวไม่เหยียบโดดผึ่งข้ามไปนี่ก็เป็นสัญชาตญาณแห่งความรับผิดชอบของจิตประเภทนี้เหมือนกันกับจิตทั่วไปเป็นแต่ต่างกันที่องค์ความรู้ไม่สะทกสะท้านไม่ตื่นไม่ตกใจไม่เสียอกเสียใจไม่ตื่นเต้นเหมือนจิตสามัญธรรมดาเราเท่านั้นส่วนสามัญธรรมดาเราถ้าลงได้ถึงขนาดจิตโดดผึ่งด้วยความเข้าใจว่าจะเหยียบหลังงูนี่จิตจะเป็นอย่างไรบ้างใครก็ทราบร้อนวูบทันทีใช่ไหมล่ะนะแล้วมีความตื่นเต้นมีความตกใจเป็นกำลังเห็นได้ชัดในขณะนั้นแต่จิตของท่านผู้บริสุทธิ์แล้วไม่ได้มีถึงจะกระโดดจะเป็นก็ตามจะช่วยตัวเองขนาดไหนเช่นการเนี่ยความรื่นเนี่ยจะหกล้มกองกราบลงไปก็ตามยังไงจิตของท่านก็ไม่มีในเรื่องอย่างนั้นเนี่ยมันต่างกันที่ตรงนี้เท่านั้นเองเรียกว่าสัญชาตญาณอันนี้เป็นของมีมาดั้งเดิมไม่ถอนไม่เคยปรากฏว่าอันใดถอนหลักธรรมชาติที่เป็นความยึดมั่นถือมั่นนั่นออกจากโมหะอวิชชาพาให้ยึดมั่นถือมั่นเมื่อธรรมชาตินั้นได้ผ่านไปแล้วความยึดมั่นถือมั่นถึงจะบังคับให้ยึดก็ไม่ยึดเพราะไม่มีอะไรมาเป็นสาเหตุให้บังคับอันที่เป็นสาเหตุให้บังคับก็คืออวิชชาปัญญาสร้างขาระนั่นเป็นตัวสาเหตุแท้ๆให้บังคับให้ยึดมั่นถือมั่นโดยหลักธรรมชาติตัวเองพอธรรมชาตินั้นได้ผ่านหรือหมดไปสิ้นไปแล้วจึงไม่มีอะไรที่ยึดมั่นถือมั่นนี่การเรียนจิตเรียนเรื่องของเรานี่เป็นของสำคัญมากทีเดียวผู้นี้แหละผู้จะเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารไม่ใช่ผู้ใดจิตแต่ละดวงละดวงนี้เองที่มีเชื้อฝังอยู่ภายในเชื้อแห่งความเกิดมีอยู่ด้วยกันไม่ว่าสัตว์และบุคคลสัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์บนฟ้าอากาศที่ไหนขึ้นชื่อว่าสัตว์แล้วมีธรรมชาตินี้ฝังอยู่ด้วยกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นวิญญาณทั่วแดนโลกธาตุนี้จึงไม่มีวิญญาณดวงใดว่างจากความเกิดแก่เจ็บตายหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงเป็นในภพน้อยภพใหญ่หรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวไม่มีความว่างจากความเป็นนักท่องเที่ยว
เหมือนจิตของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เท่านั้นนะเพราะนั้นหมดเชื้อแล้วก็หายกังวลนิจฉาโตไปนิบุโตทันดับสนิทความหิวความกระหายอะไรจึงไม่มีเหลือดับสนิทหมดนั่นท่านไม่เรียกว่าจิตวิญญาณเสียถ้าลงถึงขั้นนั้นแล้วท่านไม่เรียกละนี่แต่ว่าปรินิพพานคือรอบหมดดับรอบหมดจริงๆขึ้นชื่อว่าพิษภัยอันใดที่พาให้เกิดตายก็ตายเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาแล้วดับรอบไม่มีอะไรเหลือเลยนั่นว่าอย่างนั้นธรรมชาติที่บริสุทธิ์เอาอะไรไปดับท่านไม่ได้พูดถึงธรรมชาติที่บริสุทธิ์ดับรอบนี่นะหมายถึงสิ่งแวดล้อมมันเป็นสมมุติทั้งหลายเนี่ยดับรอบต่างหากเป็นอย่างนั้นนี่นะการที่จะแก้การที่จะรู้เรื่องวิถีทางเดินของจิตความคิดความปรุงของจิตความสำคัญของจิตที่ก่อความวุ่นวายให้เราอยู่ตลอดเวลานี้จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องใช้ความพิจารณาด้วยสติปัญญาอย่างมากทีเดียวเฉพาะอย่างยิ่งคือนักบวชเราเท่านั้นที่จะเป็นผู้ได้ทำหน้าที่สิ่งนั้นนี่เพื่อความรู้ในตัวเองในวิถีจิตของตัวเองได้โดยลำดับจนกระทั่งได้อย่างชัดเจนเพราะหน้าที่การงานอะไรๆก็ไม่มีมาบีบบังคับเหมือนคฤหัสถ์ญาติโยมเขางานของพระในครั้งพุทธกาลจึงมีแต่เรื่องงานเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนางานฆ่ากิเลสไม่มีคำว่างานสั่งสมกิเลสเหมือนสมัยปัจจุบันนี้สมัยปัจจุบันนี้ไม่ว่าเราว่าท่านมันกลับตรงกันข้ามไปแล้วว่างานจะฆ่ากิเลสนี่รู้สึกว่ามันอะไรมันเคอะเขินมันเหมือนของแปลกประหลาดเหมือนของไม่มีในโลกแต่ว่าถ้างานสั่งสมกิเลสนี่มันสนิทเพราะใครก็อยากทำใครก็อยากทำอันเป็นเรื่องของการสั่งสมกิเลสทั้งที่เราไม่ได้พูดว่าเราต้องการสั่งสมกิเลสก็ตามหลักธรรมชาติมันพาเป็นอย่างนั้นนี่มันเลยกลายเป็นเรื่องบวกมาสั่งสมกิเลสไปเสียแทนที่จะฆ่ากิเลส ถ้าเราอยากจะทราบว่าจิตมันสั่งสมกิเลสมันสั่งสมยังไงให้มีสติเอาดูเข้าไปจะเห็นได้อย่างชัดเจนปรุงทีไรปั๊บมันก็เหมือนกับมันคว้ามาเต็มมือแล้วปรุงอะไรครับคว้ามาเต็มมือแล้วคว้าเอาฟืนเอาไฟมาด้วยอำนาจของการคว้าได้เจ็ดกิเลสสมุทัยอันท้ายคว้านั่นเต็มมือมีแต่ความทุกข์ความทรมานภายในจิตใจเมื่อสติก็รู้แล้วปัญญาจะนอนตัวได้ไงมันก็รอบตัวทันทีแล้วมันก็ไม่ได้สั่งสมเพราะฉะนั้นจิตที่ก้าวเข้าสู่ทางด้านปัญญาแล้วกิเลสจึงไม่สามารถที่จะสั่งสมตัวเองขึ้นลึกติดตัวขึ้นมาได้เหมือนอย่างแต่ก่อนอย่างน้อยก็จะสะดวกเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แต่เราไม่อยากจะพูดว่าเป็นอย่างนั้นมีแต่จะพูดว่ามันค่อยขุดด้วนลงไปเท่านั้นสิ่งที่มีอยู่แล้วมันขุดด้วนลงไปสิ่งที่ยังไม่มีมันเกิดไม่ได้นั่นเราอยากพูดอย่างนี้ให้เต็มหัวใจเพราะเคยเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วมันประจักษ์ซะด้วยนะไม่เพราะฉะนั้นการเทศนาว่าการจึงพูดตามเหตุตามผลตามความตัดความจริงที่ปรากฏให้หมู่เพื่อนฟังเราไม่ได้โอ้ไม่อวดเราพูดตามหลักความจริงที่ได้เคยปฏิบัติมาอย่างไรมันปรากฏที่ใจนี้ทั้งนั้นไม่ว่าธรรมไม่ว่ากิเลสไม่ว่าอะไรใจเป็นภาชนะอันใหญ่โตมากเป็นปัญหาอย่างสำคัญมากทีเดียวเมื่อถึงขั้นมันจะรู้แล้วอะไรติดไว้ไม่อยู่เลยสิ่งไม่เคยรู้ก็รู้สิ่งไม่เคยเห็นก็เห็นจนเป็นเรื่องที่ว่าอัศจรรย์พูดง่ายๆไม่มีอะไรอัศจรรย์เกินจิตกับธรรมเห็นกันเจอกันจิตกับกิเลสเจอกันจิตกับเหตุการณ์ต่างๆเจอกันแหละอันนี้มีตามีหูอะไรก็เถอะมันไม่เห็นจะว่าไงเมื่อมันไม่ถูกช่องถูกทางที่มันจะเห็นเพราะฉะนั้นศาสดาองค์เอกจึงไม่มีอะไรเสมอไม่มีใครเสมอได้เลยยอมกราบอย่างราบเลยเหตุใดจึงรู้ถึงขนาดนั้นใครไม่มีใครสอนเลยทำไมพระองค์รู้ได้เรานี่ท่านสอนแทบเป็นแทบตายในตำรับตำรามีกี่ตำรับตำราแบกก็แบกไปไม่ไหวมันหนักขนาดนั้นมันยังแก้ตัวเองไม่ได้นี่แค่ว่าโง่ขนาดไหนพวกเรานี่นะมันอยากจะพูดอย่างนั้นเมื่อถึงขั้นที่ควรจะรู้แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ควรจะรู้ก็รู้ไม่ควรจะเห็นก็เห็นสิ่งที่ไม่ควรเป็นมันเป็นขึ้นมาได้ประจักษ์กับใจเพราะมันเหมาะกับจังหวะกันในเมื่อทำได้เกิดขึ้นที่ใจแล้วมีแต่เรื่องทำจะกระดิกภาพก็เป็นทำออกหน้าที่ออกทำการทำงานคือฆ่ากิเลสเบิกทางตัวเองลงไปสิ่งที่ไม่เคยรู้ก็รู้สิ่งไม่เคยเห็นก็เห็นมันเบิกกว้างไปมันมีอะไรติดมันก็มีแต่กิเลสเท่านั้นมันติดนั่นเมื่อสรุปลงมาแล้วอะไรติดดินฟ้าอากาศไม่ได้ติดหัวใจนี่นะเมื่อแจ้งไม่ได้ติดหัวใจดินน้ำลมไฟไม่ได้ติดหัวใจกิเลสเท่านั้นติดหัวใจนั่นเวลามันเอาจริงๆแล้วมันเห็นโทษของกันและกันพอกิเลสมันเบิกออกมันก็กว้างออกทีนี้ก็สว่างสวายออกมาสิ่งไม่รู้ไม่เห็นที่มันถูกปิดกำบังใครปิดก็กิเลสมันละปิดจะเป็นอะไรไปฟากิเลสหมดแล้ว
มันก็เห็นก็เหมือนอย่างเมฆกำบังพระอาทิตย์นั่นแหละพระอาทิตย์ดับที่ไหนสว่างจ้าอย่างนั้นแต่ว่าถูกเมฆกำบังเมฆหนาเมฆบางก็เห็นได้อย่างชัดเจนอย่างนี้เห็นไหมล่ะเนี่ยถ้ามันปิดจริงๆมันก็มืดไปหมดอย่างนี้เวลาเปิดขึ้นมาแล้วก็เห็นชัดเจนอันนี้ก็เหมือนกันอย่างกิเลสมันปิดหัวใจก็ปิดอย่างนั้นเมื่อถึงขั้นที่ทำได้ผิดตัวออกมาแสงสว่างกระจ่างแจ้งออกมามากเท่าไหร่ก็ยิ่งเห็นชัดจริงทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้มันหาที่ค้านมาได้นี่ก็เมื่อพระพุทธเจ้าก็เห็นเราก็เห็นเราค้านเราได้ไหมเมื่อเราค้านเราไม่ได้เราจะเอาอะไรไปค้านพระพุทธเจ้าล่ะของจริงอันเดียวกันนี่แน่นั่นแหละที่มันยอมรับเอาความรู้ความเห็นตามความเป็นจริงจากภาคปฏิบัติเนี่ยเป็นเครื่องยอมรับเป็นเครื่องยืนยันกันมันเป็นอย่างนั้นถึงว่าไม่เหมือนอะไรหนาปัญญาประเภทนี้ไม่เหมือนอะไรและไม่มีอะไรเหมือนนี่แหละปัญญาประเภทนี้ท่านจึงบอกโลกุตระปัญญาโลกุตระธรรมเหนือโลกเหนือได้ด้วยอันนี้เองไม่ถ้ามีนี้แล้วเหนือไม่ได้ถ้าเรามีสติมีปัญญาประเภทนี้แล้วเหนือนับวันเหนือโดยลำดับแล้วข้ามโลกได้เพราะสติปัญญาประเภทนี้แหละพระพุทธเจ้าสยามภูทรงรู้เองเปิดขึ้นมาเองขุดค้นขึ้นมาเองความหนาแน่นของกิเลสมันหนาแน่นขนาดไหนพระองค์เปิดออกมาได้ถูกโผล่ออกมาได้เนี่ยแล้วก็มาสั่งสอนสาวกเปิดหูเปิดตาของสาวกก็รู้ได้เป็นลำดับดังพระอัญญาโกณัญญะเป็นปฐมสาวกจากนั้นก็เปิดเผยออกหมดโลกธาตุกว้างขวางไปโดยลำดับรู้ตามเห็นตามรู้ตามเห็นตามไม่ได้ผ่านพ้นไปจิตดวงใดก็ตามถ้าลงได้พ้นเรื่องวัฏจักรวัฏจิตภายในตัวเองคืออวิชชาปัญญานี้แล้วเป็นอันมาแน่นอนหายสงสัยหายห่วงเห็นว่าไม่ดูข้างนาทีอาชาตัสสะทุกย่อมมันมีแก่ผู้ไม่เกิดท่านว่าอย่างนั้นถ้ามันเห็นดูสิว่าทุกมีแก่ผู้ไม่เกิดผู้เช่นไรน่ะไม่เกิดจิตเช่นไรน่ะไม่เกิดถ้ามันเห็นชัดๆในเจ้าของสิแล้วจะสงสัยพระเจ้าไปไหนจิตประเภทใดนะจิตที่ไม่เกิดถ้าเมื่อมันทราบชัดว่าจิตประเภทนี้ไม่เกิดแล้วทุกประเภทนี้ก็ที่เคยมีมานี้จะไม่มีท่านทุกประเภทที่เคยกิเลสมันเคยผิดขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่มีเพราะกิเลสหมดไปแล้วมันก็รู้กันอย่างนั้นทุกก็มีแต่ผู้ไม่เกิดมาถึงไม่เกิดเอาภพเอาชาตินั่นเองพากันตั้งใจปฏิบัตินะวันคืนวันหนึ่งไม่มีธุระหน้าที่การงานอะไรเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาฆ่ากิเลสภายในใจเจ้าของสิไปเสียดายอะไรกับโลกกับสงสารมันมีแต่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟดินฟ้าอากาศมีอย่างเห็นอย่างนี้ตื่นอะไรมันในตัวของเรานี่ก็ดินน้ำลมไฟมีด้วยมีอากาศมีด้วยมีอยู่ในนี่หายใจเข้าหายใจออกเป็นอะไรถ้าเป็นลมเป็นแรงเป็นอากาศอยู่ในตัวของเราที่ช่องว่างมันเป็นอยู่ในนี้หมดแล้วตื่นหาอะไรดินก็ธาตุดินนี่ธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟแล้วเราเคยสัมพันธ์มาตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งตอนนี้ไม่อิ่มตัวบ้างเหรอถ้ามีธรรมเข้าไปจับแล้วมันจะอิ่มทันทีถ้ามีแต่กิเลสลากไปจนตายทีกับทีกันมันก็ไม่อิ่มเหมือนเราไม่อิ่มการเกิดตายนั่นแหละการเกิดตายไม่อิ่มเพราะอะไรเพราะธรรมชาตินั้นไม่พาให้อิ่มนัตติตัณหาสมานาทีอะไรที่จะหิวโหยยิ่งกว่าตัณหาไม่มีธรรมชาตินี่หิวโหยไม่มีความอิ่มพอเลยสัตว์โลกทั้งหลายจึงเกิดตายไม่มีความอิ่มพอไม่มีความเบื่อหน่ายพอทำจับเข้าไปทัดทานต้านทานเข้าไปแล้วเบื่อหน่ายนิพพิทาเบื่อหน่ายต่อความเกิดแก่เจ็บตายแล้วต่อแสวงหาคุณงามความดีต่อแสวงหาได้ทลายก็ตัดภพตัดชาติตัดวัฏวนจำนวนของวัฏฏะเข้ามากี่ภพกี่ชาติย่นเข้ามาเรียกว่าย่นวัฏจิตย่นวัฏจักรเข้ามาภายในใจของเราจากด้วยภาคปฏิบัติจนกระทั่งถึงหมดไปโดยสิ้นเชิงก็ตัดภพตัดชาติอยู่ในนี้ในภายในจิตใจนี้โดยสิ้นเชิงหมดนั่นนี่แหละกองทุกข์หมดที่ตรงนี้นะเราอยากเข้าใจว่ากองทุกข์จะมีอยู่ที่ไหนดินเป็นดินน้ำเป็นน้ำลมเป็นลมไฟเป็นไฟไม่ใช่กองทุกข์หาให้เจอหานักปฏิบัติหาให้เจอตามหลักธรรมพระพุทธเจ้าสวดคาโตวกตาธโมตรัสไม่ชอบแล้วพระพุทธเจ้าองค์ใดก็ตามไม่ใช่ศาสดาองค์หลอกลวงเห็นแล้วจึงมาสอนรู้แล้วจึงมาสอนโลกบรมสุขก็รู้แล้วจึงมาสอนโลกมหันตทุกข์ก็รู้แล้วจึงมาสอนโลกศาสนาองค์ใดที่สอนแบบแนวกันไม่เคยมีเพราะรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันสอนแบบเดียวกันเรายังจะแบกแนวอยู่เหรอว่าเราเป็นลูกศิษย์เทวทัตลูกศิษย์ของกิเลสมันก็ต้องแบกธรรมเสมอเนี่ยต้องต่อสู้กับธรรมให้เราทราบเราใจของเราอย่างนี้เราจะได้เป็นลูกชาวพุทธเป็นลูกศิษย์ตถาคตเห็นโทษของกิเลสก็เรียกว่าลูกศิษย์ตถาคต
ถ้ายังไม่เห็นโทษของกิเลสเห็นคุณค่าของกิเลสนี่ปล่อยให้มันหลอกไปเรื่อยลวงไปเรื่อยกล่อมไปเรื่อยอย่างนี้มันก็ลูกศิษย์กิเลสลูกศิษย์เทวทัตนั่นเองแล้วทำลายเจ้าของด้วยนะเทวทัตมีงานอะไรวันหนึ่งวันในวัดนี้ผมไม่รับหมู่เพื่อนมากินมานอนอยู่เฉยมาโก้เก้อยู่เฉยนะรับมาสั่งมาสอนมาอบรมแล้วมาให้เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา5กิเลสนะถ้าจงกรมมันจะเป็นดงเสือไปแล้วเดี๋ยวนี้ไม่รู้จักทางจงกรมซะแล้วนะจะว่าไงเราเดินไปที่ไหนเราดูทางจงกรมของพระขี้เกียจเนี่ยเดินไปโน่นเดินไปนี่เดินไปดูเป็นยังไงใครทำไงอยู่เพราะได้เคยปฏิบัติมาแล้วเนี่ยทำยังไงกิเลสถึงจะถลอกปอกเปิดทำยังไงกิเลสถึงจะตายทำยังไงมันถึงจะจมไม่ต้องพูดแหละมันมีแต่สร้างความรุ่มจมให้แก่ตัวเองอยู่ตลอดเวลาสงสัยไหนตรงนี้น่ะใครจะดิ้นหนีบ้างหรือดิ้นเข้าไปหรือดิ้นออกจากไปมีไหมนั่นสอนก็สอนเต็มภูมินะไม่ได้ปิดบังลี้ลับอะไรเลยนอกจากนั้นเทปก็ยังมีหนังสือก็ยังมีก็น่าจะได้เป็นคติเตือนใจเจ้าของนอกจากการเทศให้ฟังดุสดร้อนๆนี้แล้วก็ยังมีเทปยังมีหนังสือไต่กองตั้งเอาความจัดความจริงเข้าสู่ในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันก็น่าจะได้ความจริงออกมาถ้าไม่ละหลอกแหละเหลวๆแหละเท่านั้นดังนั้นมันก็ช่วยไม่ได้จะทำไงที่สอนหมู่เพื่อนนี่ผมเรียนกงผมไม่ได้สงสัยผมสอนด้วยความแน่ใจจริงๆมาในรูปคำเอามาสอนเวลามันเป็นอย่างนั้นอยู่ก็ไม่ได้สอนใครไม่ได้สอนตัวเองยังสอนไม่ได้จะว่าไงเวลามันรู้คำสอนตัวเองก็ไม่ได้เรียนมาเป็นมหาก็เป็นจะว่าไงแล้วสอนเจ้าของไม่ได้นี่เรียกว่ารู้คำศาสตราวุธมีเต็มจะจับชิ้นไหนมาลบมาฟันช่วยตัวเองไม่มีปัญญาจะจับมาปล่อยที่เหตุมันคืนเอาโน่นต่อเมื่อมหาครูบาอาจารย์มีหลวงปู่มั่นเป็นองค์เอกและในสมัยปัจจุบันท่านชี้ลงในหัวใจบอกวิธีบอกอุบายต่างๆลงที่หัวใจทุกจุดทุกบททุกบาทเลยนั่นมันไม่ค่อยลืมหูลืมตาขึ้นมาเรื่อยๆเพราะความตั้งใจมันเวลามันงูปลามันสงสัยเป็นอย่างนั้นนะเจ้าของก็เรียนมามันก็ปฏิบัติไม่ได้สอนเจ้าของไม่ได้แก้เจ้าของไม่ได้นี่เวลาเช่นนั้นก็ไม่ได้สอนใครแต่สอนเจ้าของไม่ได้จะไปสอนคนอื่นได้ยังไงแต่เวลานี้เป็นยังไงเวลานี้ก็พูดให้ฟังแล้วทุกอย่างหมู่เพื่อนมาหานี่ก็มาด้วยความเป็นเองมาตามอัธยาศัยเราก็สอนเต็มภูมิของเราสงสัยหรือไม่สงสัยก็เทศแล้วก็พูดกันก็ฟังแล้วรู้เรื่องกันแล้วนี่จะให้พูดว่าไงอีกสอนก็บอกว่าสอนเต็มภูมิไม่มีอะไรลี้ลับเต็มภูมิไม่มีอะไรเหลือเลยภายในหัวใจนี่ไม่มีอะไรเหลือสอนหมู่เพื่อนหมดเปิดออกมาให้เห็นอย่างเป็นที่เป็นฐานเลยแล้วก็จะให้ผมหาอะไรมาให้อีกสอนไว้เพียรเนี่ยจะฟังดิฆ่ากิเลสด้วยความเพียรหรอไม่ได้ฆ่ากิเลสด้วยความเกียจค้านนี่นะแล้วจะเอามาขัดกับทำยังไงความขี้เกียจขี้ค้านท้อแท้อ่อนแอมันไม่ใช่ทำคลื่นกระแสของนรกตกเปรตมันมากกับมากนะทุกวันเนี่ยพระเรามันถึงจะพังทลายไปตามกระแสหรือคลื่นของนรกตกเปรตเนี่ยมันไหลเข้ามาท่วมท้นเข้ามาโอ้ยจนหาที่แบกออกไปไม่ได้อะไรๆก็เป็นแต่เรื่องฆ่ากิเลสฆ่าคนฆ่าพระฆ่าเนรทั้งหมดเห็นไหมผิดขึ้นมาทุกวันนี้เราเห็นไหมอย่างบ้านเรานี่เอาเข้ามาดูที่ไฟฟ้ามันเป็นยังไงไฟฟ้าเข้ามาเป็นยังไงหาความสะดวกสบายว่าไฟฟ้ามาจะสว่างนี่แหละอุบายของกิเลสมันขึ้นมาตรงนี้นะเอาไฟฟ้าเข้ามานี่แล้วสว่างแล้วต่อไปถ้าได้ตู้เย็นเข้ามาแล้วดีตู้เย็นนั่นละเป็นสายทางเดินของเทวทัตของวิดีโอมันจะเข้ามาทำลายเข้าจนกระทั่งกุฏิพระเห็นไหมทุกวันนี้ถ้าไม่เห็นไปดูเอาเมื่อวานนี่หาอวดอุตริไปดูสิ
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ส่งเสริมธรรมะหรือเป็นสิ่งที่สังหารธรรมะให้ชิบหายถ้าว่าธรรมะมีในใจทำไมจะไม่รู้คนทุกคนรู้ทุกคนพระขนาดพวกเราท่านทำไมจะมารู้ว่าสิ่งนี้เป็นใครแล้วมันทำไมมันจะดื้อถึงด้านทำถึงขนาดนั้นเอามาทำอย่างได้อย่างนั้นอย่างหน้าด้านนั่นเห็นไหมเนี่ยนี่แหละกิเลสมันตัวหน้าด้านถ้าลงมันได้เข้าครอบหัวใจใดแล้วมันจะไม่เห็นบุญเห็นบาปอะไรเลยเห็นแต่ความอยากความทะเยอทะยานเท่านั้นดูเอาสิพระพุทธเจ้าสอนให้หลีกให้เว้นโอ้ลุกขโมลเสนาสนังบางที่ให้ไปอยู่ในป่าในเขาในถ้ำเงื้อมผาสถานที่ใดเป็นที่ผู้พล่านวุ่นวายด้วยผู้คนอย่าไปอยู่นั่นท่านสอนแม้ที่สุดต้นไม้ที่เป็นที่หาอยู่หากินเช่นมันมีผลหมากรากไม้สุกพวกสัตว์พวกนกอะไรมาหากินอยู่ที่นั่นก็อย่าไปอยู่ที่สถานที่นั้นมันวุ่นวายท่านว่าท่าน้ำที่เป็นที่ลงของผู้คนหญิงชายก็อย่าไปอยู่ใกล้แถวนั้นวัดที่สร้างใหม่ก็อย่าไปมันวุ่นวายให้หาอยู่ที่สงบสงัดวิเวกนะให้ประกอบความภาคเพียรทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนอนตลอดถึงการพักผ่อนก็บอกไว้หมดมัชฌิมาปฏิปทาเรียกว่า อะไรในนั่นในปัญญากาปฏิปทาหน้าสูตรท่านแสดงไว้เป็นสูตรจริงๆเหมือนกับสูตรมนต์นั่นแหละสูตรเอามาสวดมนต์อยู่ผู้สวดจะสวดอยู่เวลานั้นให้พักเวลานั้นให้เดินจงกรมให้นั่งสมาธิภาวนาท่านสอนไม่โดยละเอียดละออมากที่สุดท่านไม่ได้บอกว่าให้เอาก้อนสิ่งนี้มาเผาหัวนะท่านไม่ได้ว่านี่มันเผาหัวสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เผาหัวใจพระนั่นแหละจะเผาหัวใจใครเรื่องอันนี้มันเรื่องของโลกไม่ใช่เรื่องของธรรมเอาเข้ามาทำไมถ้ารู้กันอยู่ถ้าเรามีความละอายอยู่เอามาทำไมถ้าเราละอายในความเป็นพระของเราอยู่เอามาทำไมนี่คือมันหน้าด้านนั่นเองที่เด็ดมันถ้ามันมีขึ้นมาตรงไหนมันทำให้ด้านหน้าด้านไปเลยฮิริโอตปะไม่มีนะว่าไงแล้วนั่นก็มีนี่ก็มีเขาก็มีเราก็มีก็ไปแข่งกันเป็นเรื่องของกิเลสไปทั้งหมดเลยมาไงมันน่าทุเรศไหมถึงจะกล้าไปไหนก็ไม่ได้นะนี่เนี่ยจะหาทางไปไม่ได้นั้นมันมีแต่ข้าศึกเต็มรอบด้านขึ้นยังไงทำเกิดได้ยังไงพอพูดเรื่องอัดเรื่องทำขึ้นมาหัวเราะกิเลสมันหน้าด้านมันก็หัวเราะทำมาสิพูดเรื่องอัดเรื่องทำขึ้นมานี่หัวเราะนะกิเลสหน้าด้านนั่นแหละกิเลสหัวเราะทำดูเอาดูอย่างใครเป็นก็ตามดูเอากิเลสหัวเราะทำเป็นอย่างนั้นเอาละเทศเข้าใจป่ะล่ะจากนี้เทศกรรมฐานเทศแบบบงเบ้นแบบนี้นะต้องขออภัยด้วย ในบุพสิกขาท่านมีตัวมีอยู่ในนะผมเห็นในบุพสิกขาว่าพระอรหันต์นอนหลับแล้วไม่ฝันว่าไงผมก็เป็นแต่เพียงจำมาไว้ไม่ได้พิจารณาพระอรหันต์นอนหลับแล้วไม่ฝันอันหนึ่งในหนังสือก็มีดิ้นจะหลายเล่มอยู่นะที่ว่าผู้ที่สำเร็จพระอรหันต์แล้วต้องบวชภายใน7 วันถ้าไม่ได้บวชภายใน7 วันแล้วต้องตายอะไรบ้างเนี่ยในหลักธรรมชาติแล้วผู้นั้นจะรู้ตัวเองในหลักธรรมชาติอะไรที่ต้องมีขีดมีขั้นมีบังคับบัญชากันกดกันถึงขนาดว่าถ้าไม่ได้บวชแล้วจะตายภายในเลย7 วันแล้วตายคือจะอยู่ได้ภายใน7 วันคือสิ้นกิเลสแล้วถ้าไม่บวชเลยจะวันไปตายในหนังสือนี่ผมก็เห็นไม่ใช่คุยเฉยเราเห็นจริงๆอันนี้ก็ดีแต่ผมไม่ได้ใช้ความพิจารณาอะไรมากนะแต่ก่อนก็เหมือนกับว่าที่ว่าพระอรหันต์นอนหลับแล้วไม่ฝันนี่เราเชื่อผู้สำเร็จอรหัตภูมิแล้วต้องบวชไม่บวชต้องบวชภายใน7 วันไม่บวชแล้วตายมันจะเห็นทีนี้มันก็มันทำให้อดคิดไม่ได้ในทุกวันนี้ไม่คิดเหมือนกัน
เรื่องความฝันนี่ก็เป็นเรื่องของธาตุของขันธ์ทำไมฝันไม่ได้เนี่ยเป็นเรื่องของขันธ์ห้าแท้ๆขันธ์ห้าเป็นสิ่งที่กระดุกกระดิกได้ทั่วๆเหมือนทั่วไปทำไมพระอรหันต์จะฝันไม่ได้นี่สิเอาเหตุผลมาจับกันตรงนี้เอาพิจารณามาธาตุขันธ์มันชัดเจนที่ทั้งจิตด้วยเอาทั้งขันธ์ห้านี้ด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้ด้วยท่านบรรลุมรรคผลนิพพานท่านสังหารขันธ์ห้านี้ที่หายไปแล้วเหรอขันธ์ห้านี้จึงดีดดิ้นไม่ได้การดีดดิ้นได้ก็ฝันได้เลยสินั่นคือว่าไงขันธ์เป็นขันธ์นี่ทำไมจะฝันไม่ได้นี่มันน่าคิดอยู่มันคิดแบบที่นี่ใครจะว่าเป็นทิฏฐิก็ตามมันคิดก็บอกว่าคิดเราเราพูดตัวอย่างเห็นจะชัดกันอย่างพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเรานี่อันนั้นท่านไม่ค่อยสบายแล้วท่านนอนหลับท่านละเมอไปแต่ท่าขันมันไม่ค่อยสบายพอนอนหลับแล้วท่านฝันมันละเมอไปดังเราเดินจงกรมอยู่ข้างๆกันเราก็ปุ๊บปั๊บแต่ท่านเร็วนะเพราะท่านไปคงได้ยินเสียงเราเดินแบบปุ๊บปั๊บไปใครหลังแล้วเราก็กราบเรียนท่านว่าผมมาเสียงพ่อแม่ครูอาจารย์ไม่เห็นผิดปกติระหว่างว่าผิดเลยที่พันได้กี่เนี่ยคุณว่าฟังดิผิดเลยที่คุณว่าพันได้กี่เนี่ยผมฝันเรื่องหมาอย่างมันยังหมามันจะไม่ยังเบื่อผมบอกผมรุ่งละอันนี้แต่เราเจอก็หมานะเห็นว่าพูดเรื่องหมาเพิ่นบ้าให้หมาเพิ่นดุหมาต้องบอกนะไล่หมาในลักษณะนั้นแหละผมนิ่มสมณะถักจำได้แต่ว่าเพิ่นฝันแล้วถึงกับมันอ้าขนาดเสียงผิดปกติผมได้ยินผมเป็นกลุ่มขังเลยเพิ่นน้อยในห้องสลาแต่ก่อนกุฏิขึ้นหลังนั้นมันมีเลยเพิ่นกั้นห้องสลาว่ามันหลังที่ผมไปจอบตั้งคนนึงนะมีหมาเป็นน้องผือท่านกั้นห้องสลาอยู่แล้วก็พอท่านไม่สบายแล้วเองอ่ะท่านเป็นหวัดจะเป็นหวัดใหญ่ด้วยผมจึงมาเดินคนแรกอยู่ข้างเพราะถ้าขันท่านไม่ดีก็ทราบท่านเองก็ทราบกันนี่ผมแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ดึกเท่าไหร่นักผมมาเดินคนอยู่ข้างๆศาลาตรงไปทางห้องท่านพักกันเลยผมเดินคนอยู่ข้างๆผมได้ยินเสียงผิดปกติเสียงผมเลยตกปับผมจะวิ่งไปหาท่านนั่นแหละพอผมเดินผมรองเท้าผมปุบปับท่านได้ยินเสียงเลยท่านก็เลยตึ๊กกักใครมาหน่อยสลังบอกคนน้อยร้องมาหนึ่งนะก็คือเสียงคุณแม่ครูอาจารย์ผิดปกติน้อยหนึ่งว่าหันอยู่เนาะแม่นแล้วท่านบอกฝันทั่วกันว่ามันละมั่งไปเสร็จจนแหนบมันก็บอกโกงเลยมันฝันทั่วกันฝันว่าหมายังเป็นไรหมาก็บอกฟังเลยหรอกท่านบอกท่านอยู่ที่เขาอยู่ล่างเขาก็ยิ้มอยู่เป็นบอกท่านฝันทั่วแต่มันแบบท่านน่ะก็เลยเพิ่นก็บอกสองคำหนึ่งก็เพิ่นก็ยึดเขาก็ได้หนีออกนั่นเห็นไหมล่ะแล้วหลวงปู่มั่นจะเป็นอะไรท่านอาจารย์มั่นพ่อแม่อาจารย์มั่นเราเนี่ยเป็นอะไรฟังดิใครจะว่าท่านเป็นอะไรเอาอย่างนี้ยันกันเพราะถ้าท่านเห็นไหมล่ะนั่นก็ยืนยันกันท่านฝันไม่ฝันฟังดิยังไงก็ตามถึงท่านไม่มาเป็นพยานก็ตามผมก็ยังแน่ใจอยู่ว่าเรื่องธาตุขันธ์เป็นธาตุขันธ์เนี่ยอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นี่อะไรเป็นไปกระทบกระเทือนของขันธ์ห้าความเป็นอรหันต์ของแต่ละองค์ของพระอรหันต์ทั้งหลายนั้นมีอะไรที่ไปกระเทือนกับขันธ์ห้าพอจะให้ขันธ์ห้าแสดงตัวไม่ได้หรอนั่นขันธ์ห้าเป็นขันธ์ห้าก็ต้องแสดงเป็นธรรมดาเมื่อเป็นอย่างนั้นทำไมจะฝันไม่ได้การฝันก็เป็นความแสดงของขันธ์ห้านะอันหนึ่งและอันหนึ่งที่ว่าถ้าสำเร็จทำขั้นสูงสุดคืออรหัตภูมิแล้วถ้าไม่ได้บวชจะตายภายใน7 วันนี้ก็เหมือนกันถ้าไม่คิดเหมือนกันนะพระอรหันต์นี่วิสุทธิธรรมคือวิสุทธิจิตนี่เป็นเพชฌฆาตฆ่าขันธ์ห้าเท่าหรือเปล่านั่นอันนี้มันจะเป็นเพชฌฆาตเลยนะสิ่งใดที่ควรไม่ควรพระอรหันต์ท่านจะรู้ของท่านเองถึงขั้นนี้แล้วจะไม่มีใครมาบอกก็ตามท่านจะรู้วิธีปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องขันธ์ของท่านเหตุใดจะต้องไปตายถึงภายใน7 วันวะนี่อันหนึ่งนี่ว่าบ้าก็บ้าแล้วมันเกินเหตุเกินผลก็ต้องนั่นเลยนี่มีความจดจารึกมันสำคัญนะ
เราจะความจำล้วนอะไรมาก็อยากอาจจะจำเป็น4-5จุดมาเรื่อยๆอย่างนั้นก็ได้เราก็ไม่ได้ประมาทนะเราอาจเป็นความสันนิษฐานอะไรแล้วก็จดมาเรื่อยจารึกมาเรื่อยด้วยความจำไม่มีความจริงเข้าไปแทรกกันบ้างแล้วมันก็ลำบากเหมือนกันนะมีความจริงคือตัวเองนั่นน่ะผู้ประจดจารึกนั่นน่ะถ้ามีความจริงภายในจิตใจมีภูมิจิตภูมิธรรมแล้วจะได้ธรรมะละเอียดมามากมาจะไม่มีแต่ความจำล้วนๆมาพระเจ้าท่านพาช่วยโลกช่วยจนสุดท้ายนะพระพุทธเจ้านะซึ่งดังอะไรนันทพราหมณ์สุภัทะพราหมณ์แก่ช่วยสุดท้ายเทศให้ฟังแล้วให้พระเดินไปบวชให้เป็นปฏิมสาวกในคืนวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเราแล้วพอบวชแล้วให้ออกไปทำความเพียรอยู่ข้างนอกมันทั้งด้วยพระองค์ทรงเล็งเห็นอุปนิสัยแล้วนี่ก็ได้บรรลุธรรมในคืนวันนั้นคืนวันพระพุทธเจ้าปรินิพพานนั่นก็ได้เป็นปฏิมสาวกอย่างนั้นเองสงสารขนาดนั้นเรามาที่นี่ก็เพื่อพราหมณ์คนนี้คนหนึ่งอานนท์มานั่นอันนี้เพื่อรักษาเหตุการณ์ประการหนึ่งเหตุการณ์คือพระบรมธาตุของพระองค์หรือพระสรีระของพระองค์ตอนนั้นจะยังไม่เป็นบรมธาตุหรือไงไม่รู้ละแต่พระสรีระของพระองค์เนี่ยเวลาถูกเผาไปแล้วนั่นแหละถ้าไปเผาเมืองไปทำเมืองใหญ่นิพพานเมืองใหญ่แล้วเขาจะไม่แบ่งกันแล้วจะเกิดฆ่าศึกกันพระองค์ทรงทราบไว้หมดจึงต้องไปปรินิพพานในเมืองกุสินาราแล้วก็ได้แจกกันอย่างที่เห็นนั่นนะทำประโยชน์อยู่นั่นเรานี่มีเท่าไหร่มีแล้วเชื่อโลกเนี่ยมันสงสารไปที่ไหนอดสงสารไม่ได้นะช่วยวันหนึ่งเราตามปกติผมอยู่ลำพังคนเดียวผมไม่ต้องการอะไรยุ่งนะประชาชนญาติโยมที่มาผมทนนั่นผมก็อุตส่าห์เฉยนะที่มาหาผมจึงได้เข้าหาได้บ้างไม่เข้าได้บ้างวันหนึ่งแล้วเราอยู่โดยลำพังเราคนเดียวมันเหมาะพอดีแล้วยุ่งตอนนั้นยุ่งกับนี่แล้วโอ้ไม่สบายเอาละสินะเลิกกันละคนมีธรรมไม่ใช่อ่านเก่งจำเก่งพูดเก่งแต่ต้องสามารถนำธรรมไปปรับปรุงแก้ไขความคิดการพูดและการกระทำของตนให้ดีขึ้นจนตนเองรู้นั่นแหละของจริงจงพิสูจน์ตนเองเสมอๆดังนี้โอวาทธรรมหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ